นี่ค่ะมาดูยายทำชีสบอลนะคะยายก็จะใช้มอสซาเรลล่านะคะรุ่นนี้ประมาณ150 กรัมแต่ยายใช้100 กรัมก็พอค่ะเพราะว่ายายแชร์ให้ดูนะคะว่าทำยังไงนี่ค่ะประมาณเท่านี้นะคะเพราะว่าเดี๋ยวยายจะทำไส้อีกเพราะเหลือนี่ยายจะทำไส้อันนี้เราทำเปลือกนอกเขานะคะยายก็จะใช้ต้นหอมค่ะตัดหอมสดเรานี่แหละใส่แก้เลี่ยนค่ะให้ใส่นิดหน่อยไม่เยอะแล้วก็คนอนะคะหน่อยเดียวอย่างละนิดอย่างละหน่อยใส่ไปกระเทียมผงใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะคะนิดหน่อยค่ะนิดหน่อยแล้วก็พริกป่นนิดนึงค่ะคือเราไม่ใช้พริกไทยแล้วก็ใช้พริกป่นเคเยนธรรมดานี่แหละค่ะยายชอบเผ็ดยายก็ใส่ไปแก้เลี่ยนได้แล้วก็คือเราจะใช้ตัวนี้เป็นตัวเคลือบไงคะเราก็จะหากาวมาแล้วค่ะเนี่ยยายก็จะใส่1 ช้อนค่ะ1 ช้อนหน่อยๆนะคะแป้งไข่ครึ่งลูกนะคะไข่ครึ่งลูกจากนั้นก็คลุกเคล้าให้เข้ากันคือถ้าเรากินเองเราก็ขยำมือไปเลยค่ะถ้าใครอยากใช้ถุงมือก็ใช้นะคะแต่คราวนี้ยังไม่ถนัด ยังไม่ถนัดยายก็จะใช้นี่แหละค่ะมือยายเพราะยายเป็นคนกินเองยายลืมบอกไปค่ะเราจะใช้ชีสนี้ด้วยก็ได้นะคะชีสนี้จะทำให้เยิ้มถ้าใครชอบก็ใส่ลงไปค่ะชีสแผ่นนี้นะคะใส่หรือว่ามีดหั่นยายก็บี้ใส่ลงไปอย่างนี้แหละค่ะผสมลงไปเลยเพราะว่าธรรมดาส่วนมากนะคะเขาก็จะเอาไปเอาชีสเนี่ยเอาปะปั้นกลมๆแล้วก็ชุบกระเก็ดขนมปังทอดเลยอย่างเงี้ยยายว่าเลี่ยนไปยายก็เลยมาไปเจอสูตรของที่ร้านอาหารอเมริกันนะคะก็เลยได้สูตรนี้มาแล้วยายก็ชอบยายว่าไม่เลี่ยนดีใส่อะไรล่ะกระเทียมป่นไปด้วยอย่างเงี้ยนี่แหละค่ะพอเราขยำได้ที่แล้วเข้ากันแล้วก็คือเป็นกาวเป็นอะไรให้เราแล้วเราก็จะมาทำเป็นลูกกลมๆนะคะทำเป็นลูกกลมๆค่ะถ้าไม่นั่นเราก็ใส่แป้งอีกถ้าเดี๋ยวยายไปล้างมือก่อนแป๊บนึงยายต้องใส่ถุงมือแหละยายก็ต้องได้ใส่ถุงมืออยู่ดีแหละค่ะเพราะว่าเหนียวมากเดี๋ยวว่าแนะนำถุงมือดีกว่านะคะเพราะไม่ติดถุงมือแต่ติดมือเราค่ะนี่ค่ะยายจะทำเปลือกนอกก่อนนะคะก็จะมาปั้นกลมๆอยากได้ลูกเล็กลูกใหญ่ทำไปเลยค่ะจากนั้นเราก็จะใช้ชีสที่เหลือเรานี่นะคะเปื้อนไม่เป็นไรใช้ชีสที่เหลือเรานี่แหละค่ะผสมกันนะคะกับชีสแผ่นเนี้ยเพราะว่าชีสแผ่นนี้จะเยิ้มชีสแผ่นชีสมอสซาเรลล่านี่จะยืดนะคะถ้าเราอยากได้ยืดเราก็ใส่มอสซาเรลล่าอย่างเดียวแต่ถ้าเราอยากได้เยิ้มเราก็ใส่ตัวนี้ตัวเดียวค่ะใครจะใส่เชดดาร์ลงไปด้วยก็ได้นะคะเชดดาร์จะให้ความเค็มก็คือใส่แต่นี้ไปเลยต้องการความเยิ้มก็จะปั้นเป็นก้อนกลมๆนะคะปั้นให้แน่นๆเพราะว่าชีสยังไงเขาก็ละลายอยู่แล้วค่ะปั้นให้แน่นๆเลยจากนั้นเราก็จะเอามาใส่ในแผ่นของเรานะคะที่เราปั้นไว้เป็นกลมๆเสร็จแล้วเนี่ยที่เราผสมกับไข่กับแป้งเมื่อกี้นะคะแล้วก็ปิดเหมือนขนมนะคะเหมือนสาคู ปิดแล้วก็ทำให้เป็นกลมๆนะคะ
พอจากนั้นเราก็จะได้ไส้ที่ข้างในค่ะเวลาทอดออกมาก็จะเยิ้มนะคะคราวนี้เราอยากได้ชีสยืดใช่ไหมคะเราก็ปั้นมอสซาเรลล่าให้เป็นแบบบี้เขาเลยค่ะต้องบี้เขาลงไปกับมือนี่ค่ะให้เป็นกลมๆนะแล้วเราก็ เอามาใส่ เอามาใส่ไว้ในนี้แล้วเราก็ปิดนะปิดนี่ค่ะปิดแล้วก็พยายามให้มิดนะคะเพราะไม่งั้นเดี๋ยวไส้เขาจะทะลักออกมาแล้วก็ชีสข้างในก็จะไม่เยิ้มให้เราก็จะไม่ยืดให้เรานะถ้าเขาทะลักออกมาข้างนอกหมดเขาก็จะชีสก็จะมาไหม้อยู่ข้างนอกมาสุกอยู่ข้างนอกนะคะก็ปั้นให้แน่นๆหน่อยค่ะนี่แหละค่ะเราก็ได้แล้วอันนี้ยืดอันนี้เยิ้มอันนี้ยืด คราวนี้เราอยากได้ทั้งสองอย่างเราก็เอาตัวนี้ตัวเยิ้มเนี่ยไว้ข้างนอกเห็นไหมคะทำเป็นนี่ไว้แล้วก็เอามอสซาเรลล่าอย่าลืมบี้เขาเห็นไหมถ้าไม่บี้เขาเนี่ยเขาจะไม่ค่อยยืดเท่าไหร่นะคะบี้เขาหน่อยให้เขาแน่นๆนี่ค่ะแล้วก็เอาทั้งยืดและเยิ้มมารวมกันสองอย่างคือคุณลักษณะสองอย่างนี้ไม่เหมือนกันนะคะตัวแผ่นนี้เยิ้มอย่างเดียวไม่ยืดเขาถึงเอามาใช้ทำเบอร์เกอร์ไงคะเพราะว่าเบอร์เกอร์นี้จะได้ความเยิ้มสวยอุ้ยลูกนี้ใหญ่ไปอ่ะแบ่งกันเป็นสองลูกเราก็จะมาใส่ค่ะทำไปค่ะใครมีชีสไม่จำเป็นต้องผสม2-3ชีสค่ะมีชีสอันไหนก็ทำได้เลยเป็นแผ่นก็ปั้นให้แน่นๆบี้ให้แน่นๆนะคะนี่ค่ะทำเหมือน เรียกว่าเหมือนแหนมคุก ตอนนี้อารมณ์เหมือนแหนมคุกแล้วยายไม่อยากกินแล้วชีสบอลยายอยากกินแหนมคุกแล้ว รู้สึกจะคล้ายๆสียิ่งเวลาปั้นๆเอ๊ะทำไมเหมือนแหนมคุกจังเลยนี่ค่ะแล้วเหลือก้อนนี้อีกแล้วก็อยากได้เยิ้มอยากได้ยืดอย่างเดียวเงี้ยอยากก็จะใส่แต่มอสซาเรลล่ายิ่งใส่เยอะก็ยิ่งเยิ้มค่ะยิ่งยืดดีแต่คราวนี้ลูกชีสบอลเราก็จะใหญ่เกินไปนะคะชีสบอลนี่เอาแบบพอคำก็พอหรือถ้าใครทำเล่นๆไปก็ทำเป็นลูกใหญ่ๆก็ได้ค่ะปั้นเลยเห็นไหมคะเหลือลูกสุดท้ายลูกนี้ทำลูกใหญ่ๆเดี๋ยวยายเหลือไว้ทำแบบรสชาติธรรมดาด้วยที่แบบไม่ต้องใส่อะไรแล้วก็คลุกเลยค่ะคลุกแป้งแล้วก็ลงไปเลยเนาะอย่างนั้นก็ได้ค่ะธรรมดาแต่ยายไม่มีเกล็ดขนมปังยายก็จะชุบกับไข่นี่ค่ะแล้วก็ทำให้เขาเหมือนเราสอดไส้ทำไส้สาคูแหละค่ะพยายามปิดเขาไว้ค่ะเราก็จะไปทอดเนาะคราวนี้เห็นไหมคะเขาก็จะ ตัวที่เหลือแล้วก็ เอาตัวชีสนี้มาห่อด้วยก็ได้ค่ะห่อแล้วไปปั้นไปทอดนี่ค่ะแล้วก็ผสมรวมกันอันนี้ที่เขาทำธรรมดานะคะไม่ได้ผสมอะไรเลยเขาก็จะขยำแค่นี้แหละค่ะถ้าอยากให้อร่อยหน่อยก็ใส่คนอร์เดนมาร์กเข้าไปให้มีรสชาตินิดๆหน่อยๆนะคะนี่ค่ะอยากจะทำลูกนี้ลูกเดียวไปเลยลูกใหญ่ๆไปเลย2 ลูกดีกว่าเพราะลูกใหญ่ๆนี่กินยากค่ะจะเลี่ยนไปถ้าลูกใหญ่นะคะเวลาเรากินแล้วมันจะเลี่ยนมากเลยคือเราอยากได้ความกรอบข้างนอกเขาด้วย
นั่นแหละค่ะเดี๋ยวเราไปทอดกันเนาะเดี๋ยวปั้นลูกนี้เสร็จยายก็จะทอดไฟอ่อนๆนะคะ ไฟไม่แรงเท่าไหร่เพราะว่ายายอยากให้ข้างนอกร้อนแล้วก็ข้างในยืดค่ะ ไฟเราก็จะไม่ใช้ไฟแรงนะคะ คราวนี้มาดูลูกที่ว่ายายไม่ได้ชุบนะคะยายก็จะชุบยายก็จะชุบแป้งก่อนค่ะคลุกกับแป้งก่อนนะคะ เสร็จแล้วยายไม่มีขนมปังป่นค่ะพอยายชุบนี้เสร็จใช่ไหมคะยายก็จะไปชุบขนมปังป่นแต่คราวนี้สมมุติว่านี่เป็นขนมปังป่นแล้วกันนี่ค่ะยายก็ใส่ลงไปไฟไม่แรงค่ะเบาๆยายมี6 เบอร์ยายก็จะใช้เบอร์ 3ค่ะค่อยๆเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะไหม้ก่อนที่จะเป็นสีเหลืองทองนะคะ ลูกนี้ยายเอามาชิมแล้วนี่ค่ะสีก็เริ่มสวยแล้วเนาะแต่ยายต้องอยากให้เขาเหลืองกว่านี้หน่อยนึงค่ะอู้ยืดอยู่นะคะยืดใช้ได้ใช้ได้ นี่ค่ะชีสบอลยายก็เสร็จแล้วแต่ยายฉีกดูแล้วก็ ยายจะทำยืดๆให้ดู เสร็จแล้วค่ะทำไม่ยากค่ะเดี๋ยวใส่กระเทียมเยอะกลิ่นกระเทียมอย่างนี้เลย ใครไม่ชอบอย่าใส่นะคะได้กลิ่นพาร์เมซานเยอะเลยค่ะดูแต่ละลูก ยายก็จะฉีกให้ดูหมดแหละเพราะว่ายายตอนถ่ายรูปยายทำพังหมดละนี่เลยค่ะที่ว่าข้างในก็จะเป็นยืดใช่ไหมคะยืดให้ดู อันที่เยิ้มก็เยิ้มเห็นไหมคะที่ว่ายายบอกว่ามีชีสเยิ้มกับชีสยืดอะที่เหลืองๆนี่ก็จะเป็นชีสเยิ้ม นั่นแหละค่ะทำกินกัน แต่ถ้าใครไม่ชอบกระเทียมยายว่ารสชาติกระเทียมยายแรงไปวันเนี้ยธรรมดายายจะไม่ใส่ผงกระเทียมไงคะเฟิร์นวันนี้ยายไปใส่ยายว่าไม่จำเป็นต้องใส่ก็ได้เละหมดแล้วนี่เหรอเนี่ยอย่างเยิ้มเห็นไหมคะยายใส่อย่างเยิ้มอย่างเดียว จะไม่ยืดยายชอบอย่างเยิ้มเจอกันใหม่ค่ะ เดี๋ยวเส้นเลือดยายอุดตันนะและนี่แหละค่ะที่ยายนำมาแชร์แล้วเจอกันใหม่ร่ำรวยทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ